แต่ละเรือนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเกินกำไรได้ทุกเรือนนะครับแน่นอนครับผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะซื้อนาฬิกามาใส่จริงๆอย่าไปอ้างว่าลงทุนอย่าไปคิดว่าลงทุนครับซื้อมาใส่ดีกว่าแล้วเราแค่หวังว่าเวลาขายเนี่ยราคามันไม่ตกแล้วมันก็ขายได้ง่ายกว่านาฬิกาทั่วไปก็พอครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าผมอยากให้คุณซื้อเพราะว่าคุณชอบมันจริงๆไม่ใช่ซื้อเพราะอยากให้คนอื่นเขาชอบคุณจำเอาไว้ครับว่าการอวดรวยเป็นเกมที่คุณไม่มีวันชนะเพราะต่อให้คุณใส่นาฬิกาเรือนละล้านเรือนละ2 ล้านเรือนละ3 ล้านมันก็ยังมีคนอื่นที่ใส่นาฬิกาแพงกว่าคุณอยู่เพราะฉะนั้น Card, yeah. Is there a surcharge? และข้อสุดท้ายครับข้อ3 Wait, so there's a surcharge? Just have here. Any card here. Is that surcharge, no? No, any no Oh, no okay, charge. Only okay. this. Otherwise, I No pay charge. cash. Yeah, all done. So later we will send the digital invoice to you. Oh, Yeah, thank you. This is your thing. Yeah, have a lovely day. Thank you. Bye. Bye.